คนที่เขียนข้อความนี้คือคนเดียวกับที่ยืนประกาศตามหาน้องชายเมื่อปลายเดือนที่แล้วคนเดียวกับที่ตามเรื่องรับร่างจากอีกซีกโลกกลับบ้านเกิดที่กาฬสินธุ์คนเดียวกับที่โพสต์กราบขออภัยแขกในงานว่าดูแลไม่ทั่วถึงแต่วันนี้ตัวเขาเองเนี่ยกลับมาพูดถึงสิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิตและมันไม่ใช่เรื่องคดีไม่ใช่ผลตรวจสารพิษไม่ใช่ช่อง YouTube ล้านกว่าซับมันคือรูปถ่ายคู่ธรรมดาสักใบที่ทั้งชีวิตพี่น้องคู่นี้แทบไม่มีเลยและที่หนักกว่านั้นคือเหตุผลที่เขาบอกว่าทำไมถึงไม่กล้าเดินเข้าไปยืนในเฟรมข้อความที่แชร์กันอยู่ตอนนี้พี่มอสเล่าไว้ประมาณนี้ว่าสิ่งที่เสียดายที่สุดไม่ใช่แค่การไม่ได้เห็นน้องเดินไปถึงฝันไม่ใช่แค่การไม่ได้เห็นว่าน้องจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่คือแทบไม่มีรูปคู่กับน้องเลยสักใบที่ผ่านมาเขาตั้งใจรักษาพื้นที่ส่วนตัวของน้องเอาไว้ไม่อยากให้ความเป็นพี่ชายหรือชีวิตของตัวเองเข้าไปกระทบเส้นทางที่น้องเลือกเดินด้วยตัวเองเวลาไปไหนด้วยกันถ้าน้องไม่ชวนถ่ายรูปเขาก็ไม่กล้าขอไม่กล้าเดินเข้าไปอยู่ในภาพเพราะคิดมาตลอดว่าเอาไว้วันหลังก็ได้แล้ววันนี้คำว่าวันหลังมันหายไปแล้วครับไม่มีอีกแล้วเขาบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาคงชวนน้องถ่ายรูปให้มากกว่านี้คงกอดน้องและคงบอกน้องไปตรงๆว่าพี่ภูมิใจในตัวน้องนะแล้วปิดท้ายฝากถึงทุกคนที่ยังมีคนรักอยู่ข้างๆว่าอยากกอดก็กอดเลยอยากถ่ายรูปก็ถ่ายเลยอยากบอกว่ารักหรือภูมิใจก็บอกวันนี้อย่ารอไว้วันหลังทีนี้คำถามที่หลายคนถามกันเยอะที่สุดใต้โพสต์ก็คือแล้วมันเริ่มจากอะไรทำให้พี่คนหนึ่งต้องเว้นระยะกับน้องตัวเองขนาดนั้นผมมองว่ามันไม่ได้เริ่มจากเหตุการณ์เดียวที่ปุ๊บปั๊บแล้วตัดสินใจถอยครับมันคือท่าทีที่พี่มอสทำมาตลอดเส้นทางแล้วเราเห็นร่องรอยของมันชัดมากหลังน้องจากไปลองย้อนดูนะฮะตอนที่ตัวช่องกำลังพุ่งแรงที่สุดยอดคนติดตามขยับจากเกือบล้านมาเป็นล้านกว่าภายในไม่กี่วันทั้งสันของตัวพี่มอสกลับบอกว่าอาจจะไม่ได้สานต่อพร้อมประโยคว่าน้องมีเอกลักษณ์เส้นทางของตัวเองไม่มีใครแทนที่ใครได้แล้วก็ยืนยันว่าครอบครัวไม่สนใจมรดกหรือชื่อเสียงไม่เปิดรับบริจาคไม่เคยมอบหมายให้ใครเปิดแทนคือถ้าคนคนหนึ่งวางตัวแบบนั้นในวันที่น้องดังที่สุดและจากไปแล้วคุณผู้ชมลองคิดตามนะครับวันที่น้องยังอยู่ยังเดินสายถ่ายคลิปอยู่เขาก็คงวางตัวแบบเดียวกันเป๊ะและมีอีกจุดที่ผมคิดว่าสำคัญมากชื่อช่องของน้องเนี่ยมันมีคำว่าโซโล่ติดอยู่ตัวตนทั้งหมดของงานที่น้องทำคือเด็กบ้านนอกกาฬสินธุ์คนหนึ่งแบกเป้ไปคนเดียวเข้าโซมาเลียเข้าอัฟกานิสถานไปมาแล้วเกิน50ประเทศด้วยเงินเก็บที่หามาเองจากค่าแรงวันละ300 บาทคนดูซื้อความรู้สึกนั้นคนดูอินกับคำว่าคนเดียวทีนี้ถ้าจู่ๆมีพี่ชายโผล่มายืนคู่ในเฟรมบ่อยๆมันไม่ผิดอะไรหรอกครับแต่ในหัวของคนที่รักน้องมากๆมันจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าน้องไม่ได้ไปคนเดียวจริงๆเดี๋ยวจะมีคนหาว่าพี่มาเกาะกระแสน้องผมมองว่าความกลัวข้อนี้แหละที่ทำให้เขาถอยหลังออกจากกรอบภาพทุกครั้งและมันมีอีกชั้นที่ลึกกว่านั้นอีกซึ่งเป็นเรื่องที่มีการเปิดเผยกันไปแล้วช่วงงานชาปนกิจว่าพี่มอสหรือคุณสมศักดิ์บุตรศรีไม่ใช่พี่ชายแท้ๆแต่เป็นพี่ลูกน้องคุณผู้ชมครับในวัฒนธรรมไทยเราสถานะแบบนี้เนี่ยมันมีความอิหลักอิเหลืออยู่ในตัวรักกันเหมือนพี่น้องแท้ๆทำทุกอย่างให้เหมือนพี่น้องแท้ๆแต่พอถึงเวลาจะเรียกร้องอะไรสักอย่างจะขอกอดจะขอถ่ายรูปจะขอบอกว่าภูมิใจในใจมันจะมีเสียงกระซิบว่าเราจะเยอะไปไหมเราสนิทพอที่จะขอขนาดนั้นหรือเปล่าในทางจิตวิทยาการสูญเสียเขามีคำเรียกอาการแบบนี้ว่าความเศร้าที่ไม่ถูกรับรองคือคนที่เศร้าหนักที่สุดคนหนึ่งกลับเป็นคนที่สังคมไม่ได้จัดที่นั่งแถวหน้าให้ญาติแบบลูกพี่ลูกน้องเพื่อนสนิทคนรักที่ไม่ได้จดทะเบียนคนกลุ่มนี้ต้องแบกความเศร้าเท่าคนอื่นแต่ไม่มีใครถามว่าไหวไหมแล้วตัวเองก็ไม่กล้าเรียกร้องด้วยเพราะรู้สึกว่ายังไม่ใช่ที่ของตัวเองแต่คุณผู้ชมดูสิ่งที่พี่มอสทำจริงๆนะฮะคนที่บอกว่าตัวเองเป็นแค่พี่ลูกน้องเนี่ยเป็นคนแรกที่ออกมาประกาศตอนหาเป็นคนวิ่งประสานเรื่องเอกสารเป็นคนแถลงแทนครอบครัวทุกครั้งเป็นคนที่คืนแรกที่ร่างน้องกลับถึงบ้านลงข้อความสั้นๆว่าวันนี้ขอนอนด้วยคนนะเหงาคนเดียวตั้งนานเนอะแล้วหลังงานเสร็จก็ยังเป็นคนที่โพสต์รูปกอดคอพี่สาวบอกให้เข้มแข็งไว้สรุปง่ายๆคือคนที่ทั้งชีวิตไม่กล้าขอเข้าเฟรมกลายเป็นคนที่ยืนแบกทั้งงานไว้คนเดียวเอาล่ะทีนี้มาถึงคำที่ผมว่าเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดคำว่าเอาไว้วันหลังก็ได้ทำไมมนุษย์เราถึงพูดคำนี้ได้ง่ายที่สุดกับคนใกล้ตัวเรื่องนี้มีงานวิจัยรองรับจริงๆครับนักวิจัยฝั่งอเมริกาเคยทำการทดลองเรื่องการผัดผ่อนสิ่งดีๆในชีวิตแล้วพบว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีเวลาไม่จำกัดจะเลื่อนการไปเที่ยวสถานที่ที่อยากไปออกไปเรื่อยๆแต่พอไปบอกกลุ่มว่าเหลือเวลาแค่นี้นะกลุ่มนั้นรีบไปทันทีทั้งที่เป็นเรื่องที่อยากทำเหมือนกันเห็นภาพไหมฮะสมองเราไม่ได้จัดคิวตามความสำคัญมันจัดคิวตามเส้นตายอะไรที่ไม่มีเส้นตายมันจะถูกดันไปท้ายแถวเสมอ
แล้วคนในครอบครัวเนี่ยคือกลุ่มคนที่สมองเราแปะป้ายว่าไม่มีเส้นตายชัดเจนที่สุดในโลกคนแปลกหน้าที่เจอกันครั้งเดียวเรารีบขอถ่ายรูปทันทีเพราะรู้ว่าไม่เจอกันอีกแล้วแต่พี่น้องกันเองอยู่บ้านเดียวกันโทรหากันได้ตลอดสมองมันคำนวณให้เองว่าโอกาสมีอีกเป็นหมื่นครั้งก็เลยไม่มีครั้งไหนที่จำเป็นต้องเป็นวันนี้และมีงานวิจัยอีกชิ้นที่โหดกว่านั้นเขาศึกษาเรื่องความเสียใจของคนและพบว่าในระยะสั้นคนเราเจ็บกับสิ่งที่ลงมือทำแล้วพลาดมากกว่าแต่พอเวลาผ่านไปนานๆสิ่งที่กัดกินใจคนมากกว่าและอยู่นานกว่ากลับเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำคุณผู้ชมครับนี่คือกลไกเดียวกับที่ทำให้ประโยคว่าพี่ภูมิใจในน้องนะถูกเก็บไว้ในคอจนวันสุดท้ายเพราะการพูดออกไปมันเขินและมันดูฟูมฟายแต่การไม่พูดมันไม่เจ็บอะไรเลยในวันนั้นมันมาเก็บเงินทีเดียวตอนที่ไม่มีคนฟังแล้วทีนี้ประเด็นที่ผมว่าสะเทือนใจคนดูมากที่สุดคือเรื่องรูปถ่ายลองคิดตามนะครับน้องหุนทิ้งอะไรไว้เยอะมากช่อง YouTube ล้านกว่าคนติดตามเพจ 2-3 ล้านคลิปเดินทางเกิน50ประเทศบริษัทที่ปีแรกทำรายได้เกือบ2ล้านบาทแล้วก็ชื่อเสียงระดับที่คนเกือบหมื่นคนเดินเท้าไปส่งถึงวัดของพวกนี้ยิ่งใหญ่กว่ารูปถ่ายใบเดียวหลายพันเท่าแต่คนที่เหลืออยู่กลับบอกว่าสิ่งที่อยากได้ที่สุดคือรูปคู่ธรรมดาใบเดียวมันเป็นแบบนี้ครับในทางจิตวิทยาการเยียวยาความสูญเสียมีแนวคิดหนึ่งที่นักวิชาการกลุ่มหนึ่งเสนอไว้ตั้งแต่ยุค 90 ว่าความสัมพันธ์กับคนที่จากไปมันไม่ได้ตัดจบมันแค่เปลี่ยนรูปและของใช้ของที่ระลึกรูปถ่ายพวกนี้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมสายสัมพันธ์นั้นเอาไว้ทีนี้ความสำเร็จของน้องคลิปยอดวิวรางวัลมันเป็นของที่น้องมีคนเดียวคนดูแชร์กันได้ทั้งประเทศแต่รูปคู่มันเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่พิสูจน์ว่า2คนนี้เคยยืนอยู่ในที่เดียวกันในวินาทีเดียวกันมันคือหลักฐานว่าความสัมพันธ์นี้มีอยู่จริงไม่ใช่แค่ความทรงจำในหัวของคนที่ยังอยู่และมันมีความย้อนแย้งอีกชั้นหนึ่งที่ผมอยากให้ฟังนะฮะอาชีพของน้องคือคนถือกล้องคนที่ยืนอยู่หลังเลนส์เก็บภาพโลกทั้งใบมาให้คนไทยดูคนแบบนี้แหละครับที่มักจะเป็นคนที่มีรูปตัวเองน้อยที่สุดแล้วพี่ที่ตั้งใจไม่เข้าเฟรมกับคนที่หน้าที่คือถ่ายรูปให้คนอื่นพอไปเจอกันปรากฏว่าผลลัพธ์คือความว่างเปล่าในคลังภาพของทั้งสองฝ่ายในทางกระบวนการทำใจการไม่มีหลักฐานเหลืออยู่มันทำให้ก้าวต่อไปยากขึ้นจริงๆเพราะคนเราจะยอมรับความจริงได้ต้องผ่านการทวนซ้ำต้องหยิบขึ้นมาดูต้องเล่าให้คนอื่นฟังพร้อมชี้ว่านี่ไงวันนั้นเราไปด้วยกันพอไม่มีของให้จับต้องความทรงจำมันจะอยู่ในสภาพลอยๆแล้วมันจะเลือนลงทุกปีคนที่อยู่ก็จะกลัวการลืมซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งกลายเป็นเศร้า2 รอบส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก่อนจบเพราะผมว่ามันใกล้ตัวคุณผู้ชมทุกคนคือเรื่องความเกรงใจในบ้านคนไทยเรานี่แหละบ้านเราถูกสอนมาให้แสดงความรักด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดพ่อไม่เคยบอกลูกว่ารักแต่ตื่น4 ไฟไปส่งลูกขึ้นรถพี่ไม่เคยบอกน้องว่าภูมิใจแต่โอนเงินให้ทุกเดือนเราภูมิใจกับวิธีนี้กันด้วยซ้ำบอกว่านี่แหละของจริงไม่ต้องพูดก็รู้ทีนี้ปัญหาของระบบนี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่มันทำงานได้ดีมากตอนที่ทุกคนยังอยู่ครบแต่มันพังทันทีในวันที่มีคนหายไปโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าเพราะการกระทำมันตายไปพร้อมกับโอกาสแต่คำพูดที่ไม่เคยพูดมันไม่ตายมันอยู่ต่อในหัวคนที่เหลือและตัวเลขทางการแพทย์ก็ยืนยันเรื่องนี้ครับงานทบทวนวิจัยระดับสากลพบว่าคนที่สูญเสียญาติแบบธรรมชาติทั่วไปแล้วจะมีราว 10% ที่เข้าข่ายภาวะโศกเศร้าเรื้อรังคือเศร้านานเกินปกติจนกระทบการใช้ชีวิตแต่ในกลุ่มที่สูญเสียแบบกระทันหันหรือแบบรุนแรงไม่ได้ร่ำลากันเลยตัวเลขพุ่งขึ้นไปเกือบครึ่งหนึ่งของกลุ่มตัวอย่างเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งทางองค์การอนามัยโลกก็บรรจุภาวะนี้เป็นภาวะที่ต้องรักษาแล้วด้วยทีนี้กลับมาที่บ้านเราครอบครัวเป็นสุขเนี่ยเจอครบทุกเงื่อนไขความเสี่ยงเนี่ยตายกระทันหันตายไกลบ้านเกือบ 7,000 กิโลไม่ได้เห็นหน้ากันตอนสุดท้ายสาเหตุยังไม่มีข้อสรุปทางการของใช้ยังไม่ได้คืนแถมคนที่แบกหนักที่สุดยังต้องมาแบกในสถานะที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่ใช่ที่ทางของตัวเองอีกผมมองว่าช่วงเวลาที่หนักที่สุดของพี่มอสไม่ใช่วันงานแต่คือช่วงนี้แหละครับช่วงที่แขกกลับหมดแล้วบ้านเงียบแล้วโทรศัพท์ไม่ดังอีกเลยถ้าใครที่บ้านกำลังอยู่ในสภาพนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรสายด่วนสุขภาพจิตหมายเลข1323โทรฟรีตลอด24ชั่วโมงอันนี้ผมอยากให้จำไว้จริงๆรวมความแล้วเรื่องที่พี่มอสเล่าออกมาวันนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของครอบครัวเดียวมันคือบิลที่ทุกบ้านในประเทศนี้ค้างจ่ายกันอยู่ทั้งนั้นคืนนี้ก่อนนอนผมอยากชวนคุณผู้ชมทำอย่างเดียวสั้นๆครับลองเปิดคลังรูปในเครื่องตัวเองขึ้นมาแล้วเลื่อนหาดูว่ามีสักกี่ใบที่มีคุณกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องอยู่ในกรอบเดียวกัน
ไม่ต้องเป็นรูปสวย ไม่ต้องเป็นวันสำคัญ แค่ยืนอยู่ด้วยกันก็พอถ้านับแล้วมันน้อยกว่าที่คิดพรุ่งนี้เช้ายังทันอยู่ครับแค่เดินไปยืนข้างเขาแล้วยกมือถือขึ้นถ่ายรูป